ฉันก็ว่าจะไม่คิดอะไรแต่ที่เธอทำมันมีความว่าไงฉันมามองกันเหมือนว่าสนิทไม่รู้เธอตั้งใจไหมไม่อยากมองนานเพราะว่ากลัวจะติดไม่หักคะแนนฉันให้เลยเต็มสิบเตือนตัวเองว่าอย่าได้เพลอไปเธอแค่ friendly หรือเธอแค่ lonely ต้องการอะไร